คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมแอลจาก Channel Mr. L นะครับก่อนอื่นเลยในวันนี้ผมก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงของผมนิดนึงด้วยพอดีช่วงนี้ป่วยอยู่นิดหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับข้อมูลที่ผมจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของค่า penetration ในเกมครับที่หลายๆคนก็คงจะได้ยินเขาบอกต่อๆกันมานะว่าทำค่าเพนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเกิน 150% ขึ้นไปหลังจากหักดีเฟนส์ของเป้าหมายที่เราไปตีได้แล้วเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะแสดงผล2เท่านะหรือในส่วนของค่าเพนครับเฮ้ยมันมีเพดานตันหรือเปล่าเพนเนี่ยมันตันที่ 300% หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินกันมาแหละแต่มันยังไม่มีใครเลยนะครับหรือเท่าที่ผมหาได้เนี่ยนะยังไม่มีใครมาทำให้ดูนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่จริงนะครับคลิปในวันนี้ก็ผมจะมาเทสให้เพื่อนๆดูทีละอย่างนะครับเพื่อที่จะคลายข้อสงสัยกันนะว่าค่า penetration จริงๆแล้วเนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับเพราะว่าตัวละครผมครับเพื่อจะทำของขึ้นมาให้ได้ค่าเพนเนี่ยเกิน 150% ได้เร็วๆนี้เองครับผมโอเคครับการทดสอบผมในวันนี้ครับผมก็จะเอาตัวละครของผมครับโจมตีเป้าหมายที่เป็นหุ่นฟางครับโดยที่เรารู้กันนะว่าหุ่นฟางนะครับมันมี defense เท่ากับ0นะครับผมก็จะทำการจดค่าสเตตัสอะไรต่างๆครับที่มีผลต่อการโจมตีออกมาซึ่งตัวละครของผมตอนนี้เนี่ยมันจะทำค่าเพนเกินได้ตอนที่ผมเปิดสัตว์เลี้ยงเท่านั้นครับถ้าเกิดผมยังไม่เปิดสัตว์เลี้ยงค่าเพนจะยังไม่ถึง 150% นะผมก็จะทำการคำนวณแบบธรรมดาดูก่อนนะครับว่าตอนที่ค่าเพนของผมยังไม่เกิน 150% เนี่ยดาเมจของผมที่ผมคิดมาในเกมนะครับมันตรงกับที่ผมคำนวณออกมาไหมเพื่อเป็นการรีเช็คตัวเองด้วยครับว่าสูตรของผมถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาสูตรตัวนี้ครับไปใส่ใน Excel แล้วดูเลขกันอีกทีนึงว่าถ้าเกิดว่ามันตรงกันผมก็จะใช้ Excel ในการคำนวณนะครับเพื่อที่เป็นการประหยัดเวลาไม่ต้องมาคิดมือหลายรอบเนาะก่อนอื่นเลยครับผมจะทำการจดค่าสเตตัสต่างๆพวกนี้ครับทั้งพวกค่า PX tag ค่าเพนครับผมเพนพื้นให้เอาไปรวมกับค่านี่นะครับไฟนอลเพนเนาะซึ่งไฟนอลเพนของผมคือตรงนี้นะครับมีดาเมจโบนัสครับโบนัสเผาโบนัสธาตุโบนัสขนาดอะไรทั้งหลายพวกนี้ซึ่งไอ้รวมทั้งหลายพวกนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ลงเนี่ยกลัวคลิปมันจะยาวกันไปใหญ่นะครับซึ่งผมเองก็ได้ทำคลิปแยกตรงส่วนตรงนี้ไว้แล้วด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวคลิปนี้จบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปอันเนี้ยไว้ที่ใต้ description ไว้นะเอาไว้ไปตามดูกันได้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะโดยที่สเตตัสที่ผมว่าพวกนี้นะครับผมได้ทำการโจทย์ออกมาหมดละอยู่ในโน้ตแพดอันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มต้นในการคิดมือก่อนครับผม18945คือค่า PX tag พื้นของผมในหน้าต่าง status ที่รวมกับค่า PX tag เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเอามาคูณกับส่วนของ 54% คือ 1.54 ตรงนี้เนี่ยจะเป็น P damage bonus ของผมเองครับคูณกับ 2.447 อันนี้คือค่า penetration ของผมที่ 144.7% คูณกับ 1.02 ตรงนี้คือโบนัสเผ่าอันเดสครับเพราะว่าเป้าหมายที่ผมโจมตีวันนี้คือหุ่นฟางครับหุ่นฟางเนี่ยเป็นมอนขนาดกลางไร้ธาตุเผ่าอันเดสนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับก็คือขนาดครับหอกโจมตีขนาดกลางเข้า 75% ผมมีโบนัสขนาดกลางอยู่ 9% หมายความว่าผมโจมตีขนาดกลางได้ที่ 84% นะครับแล้วก็คูณจากนั้นครับผมค่อยเอาบวกในส่วนของตัว P damage bonus ที่เป็นส่วนของ flat number เป็นตัวเลขธรรมดานะครับเพราะค่าเนี้ยคำนวณหลังสุดและไม่สนอะไรทั้งนั้นครับดาเมจที่ผมควรจะทำได้ในเกมถ้าเกิดว่าผมเดินไปเคาะหุ่นฟาง1ทีตอนนี้ก็คือ 61,216 ครับมาลองกันเลยเมื่อกี้ติดคิอันนี้ไม่นับนะครับอันนี้คือ 61,216 ตรงกับที่คำนวณเลยครับทีนี้ผมจะเอาค่าตัวนี้ครับผมไปใส่ในตารางครับเป็นตาราง Excel ที่ผมทำเอาไว้เองนานละถ้าเกิดว่าสูตร Excel ผมถูกต้องครับเลขที่ได้ก็ต้องตรงกันในเกมเช่นกันครับเอาตารางไหนดีเป็นอันนี้แล้วกันนะ18945ค่าเพนของผมครับ 144.7% โบนัสคือ 54%ธาตุไม่มีนะครับเพราะผมใช้ธาตุไร้ธาตุตีถ้าเกิดผมเคลือบไฟก็ต้องคิดธาตุตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยเนาะเผ่าครับผมอันเดส 2% ขนาด 84% และโบนัสอีก 48 หน่วยครับออกมาได้ดาเมจ 61,216 ก็ตรงกับในเกมนะครับผมทีนี้ครับผมจะลองทำการเปิดสัตว์เลี้ยงดูละเพื่อที่จะดันค่าเพนให้เกิน 150% นะครับแล้วเราจะมาคำนวณดูกันอีกทีนึงแต่ว่าสัตว์เลี้ยงของผมครับมันจะให้ค่าของ PX tag กับ P bonus ห้อยติดตามมาด้วยนะตรงนี้ก็เลขมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องคำนวณเพิ่มเติมนะครับเรามาดูค่าสเตตัสใหม่ของตัวผมกันครับ PX tag ผมกลายเป็น 19391 ละแล้วก็จะเปลี่ยนเลขนะ
ค่าเพนครับผมเป็นพื้นของผมครับคือ 76.1 ครับมาคิดเลขกันตรงนี้ครับเอาไปบวกกับค่าไฟนอลของผมอยู่ที่ 77.13 ครับได้ออกมาเป็น 153.23 ครับอันนี้ทดไว้ก่อนนะเพราะว่ามันจะต้องเอาไปคิดส่วนของโบนัสก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาใส่ตารางไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันจะไม่ตรงเนาะแล้วก็ที่ดาเมจโบนัสครับที่ 62.27% ครับซึ่งค่าที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีแค่2ค่า3ค่านี้หลักๆแหละเพราะว่าสเตตัสของสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยค่าที่เกี่ยวกับการโจมตีมันให้เท่านี้นะครับทีนี้ครับมาคิดค่าโบนัสกันดีกว่าโบนัสตัวนี้ครับถ้าเกิดว่ามันแสดงผล2เท่าจริงๆอย่างที่เขาล่ำลือกันมานะครับผมส่วนที่เกินมาของผมเนี่ยเกิน 150% มาอยู่ที่ 3.23 เอฟเฟกต์เป็น2เท่าคูณ2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพนของผมเนี่ยที่เป็นเพนเอฟเฟกตีฟจริงๆครับผมมันคือ 156.46 ครับผมจะเอาตรงนี้แทนเข้าไปผมควรจะตีหุ่นฟางดาเมจที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 69,189 ครับถ้าเบากว่านี้แปลว่าไม่ใช่ละ69189ตรงกันกับที่คำนวณเลยครับเพราะฉะนั้นในข้อสรุปแรกของเราวันนี้ครับก็คือโบนัสเพนส่วนที่เกิน 150% ขึ้นไปครับมันแสดงผล2เท่าจริงๆครับแต่ส่วนที่เกินขึ้นไปตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเอาไปหักดีเฟนส์ก่อนหรือว่าคูณ2ขึ้นไปเลยแล้วค่อยเอาไปหักดีเฟนส์กันแน่ครับเพราะว่าเป้าหมายที่เราโจมตีเนี่ยมันดีเฟนส์เท่ากับ0ครับผมมันตอบอะไรตรงนี้ไม่ได้อันนี้ครับผมก็ต้องทำการทดสอบไปที่โจมตีมอนสเตอร์ที่มีดีเฟนส์แล้วครับซึ่งผมก็จะทำการเปลี่ยนเป้าหมายของผมครับไปเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งลองเป็นพวกบอสสักตัวหรือมายาแล้วกันครับผมโอเคครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องมาคำนวณดีเฟนส์ของมายามาก่อนครับว่าดีเฟนส์เท่าไหร่ครับซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้เหมือนกันนะผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วครับว่าวิธีการคิดดีเฟนส์ของมอนสเตอร์ที่เราไปตีเนี่ยมันทำยังไงหลักการของมันคือการคำนวณย้อนกลับนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะคลิปอันนี้ไว้เหมือนกันเป็นคลิปสั้นๆเองครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้ description ได้เลยนะครับตารางที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นตารางคำนวณดีเฟนส์อันนี้ซึ่งผมก็แจกมาในคลิปอันนั้นด้วยผมก็ไปทำการคิดออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าดีเฟนส์ของมายาครับมันจะอยู่ที่42.75% เศษเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยทศนิยมเยอะแยะเลยครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะคำนวณดาเมจกันเนี่ยผมก็ต้องจดค่าต่างๆของตัวละครผมเนี่ยลงมาในตารางนี้ก่อนครับโดยเว้นค่าเพนเอาไว้จริงๆเดี๋ยวค่อยเอาค่าเพนไปแทนแหละเพราะว่าเราจะต้องเอาค่าเพนของเราครับมาตั้ง2ค่าก่อนค่าแรกคือค่าก่อนคูณครับค่าที่2ครับคือค่าที่คูณแล้วครับจากนั้นเราจะเอา2ค่านี้ครับมาลบเอาค่าดีเฟนส์ที่เราคิดได้ครับผมซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยอันบนนะครับคือเราจะหักดีเฟนส์ก่อนเราคิดโบนัสคูณ2ซึ่งถ้าเกิดว่าหักออกมาแล้วเนี่ยมันได้น้อยกว่า150เราจะไม่เอาไปคูณ2ละแต่ถ้าเกิดว่าอันล่างนะครับคือกรณีที่สมมุติว่าเราจะคิดโบนัสคูณ2ก่อนเอาไปหักดีเฟนส์ครับก็คือคิดออกมาทีเดียวเลยไม่ต้องไปคูณ2ทีหลังมันก็จะเป็นอันล่างนะครับเราจะเอาไปเทียบกันแล้วก็ดูว่าคิดแบบไหนตรงกับในเกมนะครับอันไหนที่ตรงคืออันนั้นถูกนั่นแหละมาดูกันเลยซึ่งคิดออกมาได้เท่านี้นะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะลองทำการโจมตีในเกมดูก่อนครับว่าผมทำดาเมจได้เท่าไหร่ครับอยู่ที่74523ครับทีนี้ผมจะลองเอาอันที่มีโบนัสเนี่ยใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะเป้าหมายของผมเนี่ยมันไม่ใช่หุ่นฟางเหมือนเดิมละผมทำการเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้ก็คือผมโจมตีเผ่าแมลงมีโบนัส 5% มายาเป็นขนาดใหญ่โบนัสขนาดใหญ่อีก2ครับแล้วก็นี่ครับผมโบนัสธาตุเป็นธาตุดินอีก 5% ครับผมเอาค่าเพนหลังจากที่อันแรกเนี่ยก็คือโบนัสคูณ2ก่อนแล้วไปหักดีเฟนส์ครับดาเมจที่ทำได้คือ 75,666 มันได้ 74,000 นะครับในลองอันนี้แทน 74,523 ครับตรงกับในเกมเป๊ะเลยตัวบนนี่คือตัวที่เราค่าเพนของเราครับไปหักดีเฟนส์ก่อนคิดโบนัสคูณ2นะครับซึ่งปรากฏว่าแบบนี้ตรงเพราะฉะนั้นครับสรุปข้อที่2นะครับก็คือค่า penetration ครับก่อนคิดโบนัสต้องหักดีเฟนส์ก่อนนะซึ่งทำให้ครับผม2อย่างที่เราเทสมาตอนนี้ครับก็คือค่า penetration ครับในกรณีที่เราไปหักลบดีเฟนส์ของศัตรูแล้วเกิน 150% ขึ้นไปเอฟเฟกต์ของมันจะแสดงผล2เท่าคำพูดนี้เป็นเรื่องจริงนะครับก็เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเห็นกับตาไปแล้วนะครับวันนี้อย่างต่อมาครับที่ผมจะทำการทดสอบครับก็คือในส่วนของค่า penetration ว่าเพดานมันตันที่ 300% หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าตัวละครของผมครับมันทำค่าเพนไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับตัวละครเนี่ยไม่ใช่ตัวละครธรรมดาแน่นอนครับถ้าเกิดจะทำได้ขนาดนั้นซึ่งผมก็ได้เอื้อเฟื้อตัวละครมาตัวหนึ่งครับโดยที่
ตัวละครตัวนี้เป็นของคุณวินซ่าแห่งเซิร์ฟเวอร์เนมิสิกนะครับผมก็ขอบคุณคุณวินซ่าอีกครั้งนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวละครมาให้ทดสอบนะครับผมก็ทำการอัดเป็นคลิปเอาไว้อยู่เป็นคลิปนี้นะครับผมตัวละครเป็นแอสซัสซินสายเจาะนะครับผมโดยที่ครับผมก็ทำการจดค่าพื้นฐานอะไรของเขาต่างๆครับลงมาเพื่อที่จะใช้ทำการคำนวณนะครับ PS แท็กของเขาอยู่ที่ 231,673 นะครับสเตตัสรายละเอียดต่างๆครับค่าเพนพื้นครับอยู่ที่ 82.64% ครับไฟนอลเพนครับอยู่ที่ 364.2% อันนี้คือทะลุ 300% ไปไกลแล้วจะได้เห็นกันชัดๆเลยครับว่าเพดานมันตันเท่าไหร่แล้วก็จะมีส่วนของพวกค่าโบนัสต่างๆครับเพราะว่าเราโจมตีหุ่นฟางนะรอบนี้มันก็จะมีโบนัสไร้ธาตุครับซึ่งเขามีอยู่ 9% ครับแล้วก็จะเป็นโบนัสเผ่าอันเดสครับมี 9% นะครับแล้วก็โบนัสขนาดกลาง 20% คาตาโจมตีขนาดกลางเข้า 100% อยู่แล้วนะครับทีนี้ครับมันจะมีโบนัสตรงนี้อีกที่มาจากอาวุธเงาในส่วนของพีดาเมจโบนัสซ้อนทับอีก8ชั้นเอาไปรวมกับพีโบนัสพื้นฐานของเขาครับตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ 148.2% จากนั้นครับผมจะเอาเลขทั้งหมดตรงนี้ครับไปใส่ตาราง Excel แล้วก็คำนวณครับแล้วก็มาเทียบกับดาเมจขาวว่าเขาทำได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นดาเมจขาวของเขาชัดๆเพราะว่ามันโจมตีเร็วมากดาเมจของเขาครับฮิตหนึ่งอยู่ที่ประมาณ3 ล้านแต่ว่าแอสซัสซินเนี่ยโจมตี1ฮิตมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ครั้งไอฮิต3 ล้านที่เป็นดาเมจขาวตรงนี้ครับรวมกันแล้วมันจะได้ประมาณ6 ล้าน 9ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ครับผมเอาสเตตัสตรงนี้ไปใส่ตารางคำนวณเป็นตารางอันนี้ครับผมโดยที่ค่าเพนพื้นเขาครับอยู่ที่446.84 ครับก่อนที่จะเพิ่มโบนัสหลังจากคิดโบนัสคูณ2เนี่ยจะได้อยู่ที่ 743.68% นะครับตรงนี้ครับเอามาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยดาเมจที่ทำได้ครับผมอยู่ที่ประมาณ6 ล้าน 9เหมือนกันครับ6918440ซึ่งในเกมตรงนี้ครับนี่ครับผม69184ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะตรงนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่นิดหน่อยครับผมอันนี้ก็เพื่อที่เป็นความบริสุทธิ์ใจนะครับบอกเพื่อนๆไปตรงๆว่าผมคิดได้เท่าไหร่นะครับเราเอาไปเป็นวิจารณญาณกันเอาเองนะดาเมจที่เขาทำได้จริงๆตรงนี้ครับก็คือ3459182กับ181นะผมจะเอา3459181ครับคูณ2แล้วก็บวก1ก็คือเหมือนกับบวก182กันแหละดาเมจจริงๆในเกมครับมันอยู่ที่ประมาณ6,918,363นะแต่ที่ผมคิดได้จริงๆเนี่ยมันตัวหลักร้อยนะครับมันเป็น440นะครับผมคือมันคาดเคลื่อนไปนิดนึงครับไอ้ตรงเนี้ยผมรู้ตัวแล้วแหละว่าปกติแล้วเกมนี้ครับเวลาเลขเริ่มสูงขึ้นหรือไปคิดผ่านตัวคูณอะไรเยอะมันมีวิธีปัดเศษแปลกๆที่ผมไม่เข้าใจอยู่ครับทำให้เลขตัวเนี้ยมันออกมาไม่ตรงกันตรงเนี้ยก็คาดเคลื่อนกันไปอยู่ประมาณสัก80ดาเมจจากประมาณเกือบ7 ล้านนะครับก็อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่ครับก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่ามีคนที่รับได้กับรับไม่ได้แหละสำหรับตัวผมเนี่ยคิดออกมาคาดเคลื่อนไปแค่นี้กับดาเมจหลัก7 ล้านเนี่ยคือผมรับได้ครับแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะรับไม่ได้อันนี้ก็ให้วิจารณญาณตัวเองครับอันนี้แล้วแต่เลยครับผมซึ่งอันนี้ครับสำหรับผมนะมันบอกได้ตรงๆเลยครับว่าการที่ดาเมจมันออกมาแบบนี้นะครับค่าเพนเนี่ยมันไม่ได้ตันที่ 300% แน่นอนครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ดันเพนเกิน 300% ไปไกลแล้วครับผมถ้าเกิดว่าเพนมันตันที่ 300% จริงๆต่อให้คิดรวมโบนัสแล้วนะครับเพนเต็มที่ตรงเนี้ยEffective Pen มันจะตันที่ 450% ครับซึ่งดาเมจที่ทำได้อยู่แค่ประมาณ4 ล้าน 5เองมันผิดจากในเกมไปเยอะมากเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าจะถามผมว่าแล้วค่าเพนมันตันเท่าไหร่ผมคงตอบไม่ได้ครับมันต้องมีตัวละครตัวหนึ่งดันค่าเพนขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดเพดานแต่เพดานเนี่ยไม่ใช่ 300% ครับแล้วก็ไม่ใช่ 743% ตรงนี้ด้วยนะดูแล้วน่าจะไปได้มากกว่านั้นอีกนะครับแต่เป็นเท่าไหร่ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันครับผมโอเคครับสำหรับข้อมูลในคลิปของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป้าหมายต่อไปของผมนะก็คือผมจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับพยายามไปต่อยอดครับแล้วก็พยายามไปแกะต่อในส่วนของการคำนวณดาเมจ PVP ครับซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผมพยายามงมมันมานานละถึงตอนนี้ก็ยังแกะไม่ออกเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเอาตรงนี้นิดนึงครับผมอาจจะพูดไปถึงเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลอะไรตรงนี้นะครับแล้วไม่รังเกียจจะแชร์กันนะก็สามารถอินบ็อกซ์มาคุยกับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาปรึกษาแลกเปลี่ยนครับผมเผื่อที่วันนึงเราถ้าเกิดว่าผมคนเดียวทำไม่ได้นะครับเรารวมกันเป็นทีมงานดีกว่าครับมาช่วยกันแกะว่าตกลงแล้วเนี่ยดาเมจ PVP เนี่ยมันคิดยังไงนะครับผมเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเอามากๆเลยแหละสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ